3 สัญญาณหมาเป็นโรคผิวหนังคันเกาขนร่วงเป็นกระจุกกลิ่นตัวแรงอีกถ้าใช้ขนมตัวนี้นะช่วยได้เราลองมาแล้วเป็นขนมบำรุงขนและผิวหนังกระปุกหนึ่งเนี่ยมี114เม็ดเฉลี่ยเม็ดละ2 บาทเอง1เม็ดสารสกัดจัดเต็มมากวิตามินถึง12ชนิดมีกลิ่นหอมน้องหมาทานง่ายทานทุกวันช่วยทำให้ผิวหนังแข็งแรงเรื่องอาการคันเกาขนร่วงไม่ต้องพูดถึงถ้าผิวหนังน้องแข็งแรงนะจะไม่กลับมาเป็นอีกเลยบ้านไหนน้องมีปัญหาแบบนี้อย่าปล่อยไว้เราปักพิกัดไว้ให้แล้ว